าเซโบจริงๆแล้วอะจริงๆมันคือการเหมือนสั่งจิตของเราให้ไปบอกสมองของเราว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้เรื่องนี้ควรจะเป็นเรื่องที่แพร่หลายแล้วสำหรับเรานะมันควรจะเป็นเรื่องที่อยู่ในบทเรียนหนึ่งเลยของโรงเรียนเป็นเรื่องที่ถ้าเราสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆว่าจิตของเธอเนี่ยสามารถสร้างเธอหรือเปลี่ยนเธอให้เป็นคนใหม่ได้พาเซโบมันคือเกี่ยวกับจิตวิญญาณอีกแล้วนะและจิตวิญญาณมันก็เกี่ยวกับสมองเพราะว่าจิตกับสมองเป็นเรื่องเดียวกันทำไมการที่คนรักษาตัวเองได้อะทำไมมันไม่ออกมาเป็นสื่อหลักทำไมถึงต้องยืนกรานเสมอว่าข้อมูลทางการแพทย์อะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง 100% แล้วเราจะต้องใช้ยาแล้วสารเคมีในการรักษาเท่านั้นหรือในเรื่องการทำให้ระบบประสาทของเราผ่อนคลายเพื่อให้ร่างกายของเรารักษาตัวเองได้ทำไมเรื่องพวกนี้ฉันจะต้องไปขวนขวายมาเองทำไมฉันถึงไม่ได้โตมาแล้วรู้เรื่องนี้ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bobby Percy นะคะพอดแคสต์ที่จะมาคุยกันถึงเรื่องราวของพลังงานพลังจักรวาลแล้วก็เรื่องราวของจิตวิญญาณค่ะและนี่คือ Truth Exposed นะคะซีรีส์ที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของโลกมายาเราจะมาตีแผ่ความจริงเบื้องหลังสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนและใน EP นี้นะคะถ้าเรากำลังจะบอกทุกคนว่าความคิดและความเชื่อมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของคุณจะเชื่อไหมคะที่ผ่านมาเราอาจจะเคยถูกสอนมาว่ายาคือสิ่งที่รักษาโรคคุณหมอคือคนที่ทำให้เราหายแล้วก็โรงพยาบาลคือสถานที่ที่ทำให้เราหายป่วยแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะใครจะรู้ว่าสิ่งที่มีผลต่อการเยียวยาอาจจะเป็นความคิดแล้วก็ความเชื่อของเราเองก็ได้นั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ค่ะก็คือเรื่องของplacebo นั่นเองต้องถามหวานก่อนว่าคำว่า placebo หรือว่า placebo effect เนี่ยความจริงแล้วมันคืออะไรอธิบายนิดนึงเผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ placebo หรอมันคืออะไรกันแน่ placebo ที่อย่างที่แนนพูดไปมันมีการใช้ในการเยียวยาจริงๆแต่อย่างที่บอกเพราะว่า placebo เป็นการที่ใช้ยาหลอกมาก่อนก็คือใช้ยาหลอกในการรักษาผู้ป่วยแล้วดันได้ผลจริงคือยานั้นอาจจะเป็นเม็ดแป้งก็ได้หรืออาจจะเป็นเม็ดเปล่าหรือที่เรียกว่ายาที่ไม่มีตัวยาแล้วเขาก็เลยลองอันนี้คือเป็นการเริ่มต้นนะแต่ placebo จริงๆแล้วอะจริงๆมันคือการเหมือนสั่งจิตของเราให้ไปบอกสมองของเราว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นได้แบบเป็นผลลัพธ์ที่เป็นผลบวกด้วยนะเป็น positive นะก็คือเหมือนประมาณว่าถ้าฉันบอกว่าฉันจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อันนี้ก็ placebo เหมือนกันคือจิตของคุณเนี่ย placebo กำลังจะบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเรื่องราวของ placebo เนี่ยมันมีการทดลองมีงานวิจัยมีบทความมีตีพิมพ์มาแบบเยอะแยะมากมายคืออยากจะเล่าก่อนนิดนึงว่าความจริงแล้วอ่ะประวัติของ placebo อ่ะสิ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นมาคือมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะคือมีนักวิสัญญีแพทย์ชาวอเมริกันท่านหนึ่งที่เขาชื่อว่าเฮนรี่บีเชอร์ท่านเนี่ยได้ปฏิบัติภารกิจคือไปสนามรบแล้วก็ไปเจอปรากฏการณ์คือเป็นภาวะฉุกเฉินคือมอร์ฟีนขาดแคลนช่วงนั้นแล้วแกเองก็ไม่รู้จะทำยังไงมอร์ฟีนขาดแต่ว่าทหารเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเต็มไปหมดรอความช่วยเหลือก็เลยตัดสินใจเอาสารละลายน้ำเกลือเนี่ยฉีดให้ทหารแล้วบอกว่านี่คือมอร์ฟีนผลปรากฏว่าเขาได้รับรายงานว่าทหารเกือบครึ่งหนึ่งหายคือหมายถึงว่าความเจ็บปวดอันนั้นน่ะลดลงแล้วก็หายไปอย่างมีนัยสำคัญถ้าเป็นบางทีเป็นสายเราก่อนหน้านี้เราก็จะคิดว่ามีการเล่นมนต์มีการเล่นของหรือว่าอาจจะมีการใช้แบบพลังวิทยายุทธ์ใช่หรือแบบว่าอะไรแบบนี้นะได้คาถาอะไรลงไปในน้ำแต่ว่าความจริงแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้วงการแพทย์เนี่ยมาสนใจแล้วก็ศึกษา placebo อย่างจริงจังว่าทำไมการที่แค่เหมือนกับไปหลอกเหมือนหลอกคนไข้เหมือนหลอกคนคือความจริงแล้วมันคือการที่เราไปบอกให้เขาจิตของเขาทำงานแล้วก็เยียวยาตัวเองคืออันเนี้ยก่อนหน้านี้อย่างที่เคยพูดกันไปก่อนตอน EP นี้ว่าโรงเรียนของเราไม่ได้สอนเรื่องนี้เพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการศึกษาและการแพทย์จาก
ตระกูล Rockefeller ใช่ไหมคะเรื่องเนี้ยจริงๆมันควรจะเป็นเรื่องที่แพร่หลายแล้วสำหรับเรานะมันควรจะเป็นเรื่องที่อยู่ในบทเรียนหนึ่งเลยของโรงเรียนเพราะเป็นเรื่องที่เป็นความเท่าเทียมเป็นเรื่องที่ถ้าเราสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆว่าจิตของเธอเนี่ยสามารถสร้างเธอหรือเปลี่ยนเธอให้เป็นคนใหม่ได้เธอสามารถรักษาร่างกายตัวเองได้แล้วเธอสามารถสร้างในสิ่งที่เธออยากจะเป็นได้อะเรื่องเนี้ยมันเหมือนทำให้เด็กอะเขามีความฝันมากขึ้นเขากล้าที่จะฝันเขากล้าที่จะเป็นเพราะว่าเราเกิดมาในโลกที่มันไม่ได้เท่ากันแกเห็นไหมว่าบางคนบอกว่าพ่อแม่ฉันน่ะไม่ได้มีเงินมากส่งฉันเข้าโรงเรียนได้เท่านี้ฉันจะเข้าโรงเรียนที่ดีๆไม่ได้พอฉันเข้าโรงเรียนดีๆไม่ได้ปุ๊บฉันไม่ได้มีคอนเนคชั่นอีกแล้วชีวิตฉันน่ะก็คงออกจากวงโคจรนี้ไม่ได้คือพ่อแม่ฉันเป็นมายังไงอ่ะนี่คงจะเป็นชะตากรรมเป็นรูปแบบชีวิตของฉันที่ไปแล้ว เจอแต่ถ้าคุณสอนเรื่องเนี้ยกับเด็กในโรงเรียนน่ะมันจะทำให้เด็กทุกคนน่ะเขากล้ามีความฝันเขาจะเริ่มใช้การ visualize แล้วเรื่องนี้เห็นไหมมันวนกลับมาเหมือนเดิมเลยคือเธอรู้ใช่ไหมว่าสมองของเราอ่ะก่อนที่เราจะแปลความจะตีความอะไรออกมามันไม่ใช่อยู่ๆว่าเราตีความเลยนะมันเหมือนว่าสมองเราอ่ะมีแป้นคีย์บอร์ดพิมพ์ป้อนข้อมูลอยู่ก่อนที่จะเข้าสมองของเธอจิตของเธอบอกว่าฉันว่าฉันทำได้คีย์บอร์ดอันเนี้ยก็จะส่งเลยค่ะเธอคือคนเก่งมากเลยเธอต้องทำได้แน่นอนค่ะแล้วสมองเขาเนี่ยก็จะแบบปึ้งเหมือนมีแสงไฟปุ๊บขึ้นมาว่าฉันต้องทำได้สิแล้วมันจะเหมือนส่งผ่านเซลล์ทั้งร่างกายของเราอะเธอให้เธอมีความมั่นใจว่าเธอทำได้ขึ้นมาแต่ถ้าจิตของเราบอกว่าเธอเป็นคนไม่เก่งเธอดูซิเธอทำอย่างเงี้ยต่อไป10 ปีเธอก็ไม่รวยหรอกเป็นยังไงคะเหมือนกันเลยเธอก็จะป้อนเขาเหมือนกันนะ10 ปีทำแบบเนี้ยเธอก็ไม่สำเร็จหรอกยีนที่เธอเกิดมาเป็นยีนด้อยความฉลาดได้เท่านี้แหละพอมันส่งไปที่สมองของเราอะสมองของเราก็เชื่อแบบนั้นร่างกายของเรากลายเป็นคนไงอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้วมีคุณหมอหลายท่านเธอรู้ไหมว่าเขาอะฉีกใบที่เขาเป็นคุณหมอที่เขาได้มาฉีกทิ้งพอเธอจะรู้ได้ไงว่าต้นเหตุของคนคนนั้นนะเขาเจ็บป่วยมาได้ยังไงสมมุตินะใช้ให้ยาแก้ปวดแล้วอาการปวดเนี้ยมันปวดมาจากไหนเธอรู้หรอแต่เธอให้ยาแก้ปวดอันเนี้ยอันเดียวแทนที่จะไปแก้ที่ต้นเหตุแทนที่จะถามว่าเธอนอนเต็มที่ไหมเธอเครียดหรือเปล่าเธอดื่มน้ำกี่แก้วต่อวันอยู่เพราะว่าอาการเจ็บป่วยของเธออ่ะมันมีสาเหตุมาจากหลายๆอันบางคนอ่ะเธอเครียดมาแล้ว5 ปีที่แล้วเครียดยังไงตอนนี้ยังเครียดอยู่มันคือการเครียดแบบสะสมมาเรื่อยๆหลายๆปีด้วยนะแล้วมันมาโชว์ส่งผลให้เกิดโรคอันนี้เหมือนเป็นการ manifest อะเวลาที่เธอเครียดอะความเครียดเนี้ยมันก็จะเสกให้ร่างกายเธอเป็นโรคด้วยดังนั้นเราต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุว่าแล้วที่เธอเครียดอะมันเป็นเพราะอะไรไม่ใช่การจ่ายยาซึ่ง placebo อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการไปแก้ที่จิตของเธอแล้วพอแก้ที่จิตของเธอใหม่ว่าเธอชีวิตของเธอเธอเป็นคนสุขภาพดีนะหรือเรื่องนี้เธอสามารถผ่านไปได้ทุกปัญหามีทางออกเหมือน EP นั้นที่เราพูดกันสมองของเธอมันจะเหมือนแบบว่าอุ๊ยส่งพลังงานออกไปเลยค่ะว่าทางออกอยู่ตรงไหนร่างกายก็จะสามารถเยียวยาได้ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถสอนได้ตั้งแต่เด็กๆเลยถูกแต่เขาไม่สอนไงในเมื่อเราคุยกันไปว่าโรงเรียนเป็นคุกด่านแรกแล้วคำว่าคุกอ่ะมันเหมือนเราจะต้องทำให้เขาว่าติดในนั้นน่ะจนหาที่ออกไม่ได้มาเคยได้ยินมาเหมือนกันนะว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาพยายามจะทำให้เราไม่ฉลาดใช่ค่ะถูกต้องอยู่แล้วเดี๋ยวฉลาดเกินไปเดี๋ยวฉลาดเกินไปแล้วโรงเรียนก่อนหน้าเนี่ยที่ไม่มีโรงเรียนน่ะมีอะไรเธอมีอะไรรู้ไหมคะมีอะไรคะเรามีชามานพอพูดแบบนี้หมอผีฟังคนส่วนใหญ่ก็จะชามานคือหมอผีมีการแบบว่าเล่นแร่แปลธาตุเล่นมนต์นี้ชามานคือคนที่สื่อใช่ไหมชามานเนี่ยสมัยก่อนคือครูเลยชามานคือสมัยก่อนที่เราเกิดมาไม่มีโรงเรียนเลยย้อนกลับไปนานๆเลยนะพอมีเด็กเกิดมาปุ๊บในหมู่บ้านนึงอ่ะจะมีชามานคนหนึ่งจะเอาเด็กคนนี้ไปให้ชามานแล้วชามานจะบอกว่าพรสวรรค์ของเด็กคนนี้คืออะไรแล้วทั้งหมู่บ้านนะเธอจะมาแบบแสดงความยินดีอุ๊ยเกิดแล้วเหรอคะเรามีอีกคนนึงเกิดขึ้นมาแล้วมีพรสวรรค์เกิดขึ้นมาแล้วนะแล้วทั้งหมู่บ้านก็จะสนับสนุนแล้วมันจะเป็นวงโคจรแบบนี้ก็คือว่าพอมีเด็กเกิดมาพาไปหาชามานอีกแล้วสมัยก่อนผู้หญิงนี่แหละเ
เป็นคนสอนชามานคือผู้หญิงสมัยนั้น อืม แล้วเด็กที่เกิดมาทุกคนจะได้รับการสนับสนุนและเป็นการยอมรับและได้รับความรักในการที่เขาเป็นแบบนั้นตั้งแต่เกิดเลย แต่ว่าไม่รู้อะไรค่ะสังสมมา คนที่อยากมีอำนาจ คนที่อยากมีรายได้ แล้วอย่างที่แนนพูดไปเขามีโรงเรียนเพราะว่าเขาเทรนเราเพื่อให้ไปเป็นคนงานใช่ปะที่เธอพูดเป็นแรงงานให้เขาต่อดังนั้นเธอจะมาฉลาดเธอจะมาคิดได้เองเธอจะมารักษาตัวเองเธอจะมาค้นพบว่าจิตของเธอสามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้เรื่องเนี้ยมันต้องปิดเอาไว้ค่ะตอนเนี้ยโอเคโลก3มิติเราตอนเนี้ยโลกมายาเราตอนเนี้ยทำอะไรไม่ได้คือเราก็ต้องเดินไปตามระบบของมันแต่ว่านอกโรงเรียนก็เป็นหน้าที่ของพ่อแม่อีกแหละหรือว่าโรงเรียนสมัยใหม่โลกใหม่อะเธอเขาจะเอาวิชานี้ใส่ลงไปปะอันนี้เราขอโน้ตไว้ก่อนเผื่อว่าถ้าใครกำลังแบบจะเปิดโรงเรียนนะคะหรือว่าคุณจะเปิดเองไหมคะหรือเราจะเปิดกันเองไหมคะตอนนี้มีหลายโปรเจกต์เหลือเกินนะคะเราทำไปทีละโปรเจกต์พักเรื่องโรงเรียนไว้ก่อนกลับมาที่พลาเซโบของเราทีนี้เนี่ยโอเคเราเข้าใจแล้วว่าการที่มีพลาเซโบอยู่ในโรงเรียนคือมันก็จะทำให้เด็กคนนึงเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็รู้วิธีในการจัดการเสียงรอบข้างได้ใช่แล้วเขาจะไม่ได้โตขึ้นมาแล้วเป็นความเครียดเพราะว่าเขาจะสามารถจัดการความเครียดของเขาได้ไงเธอคือตอนนี้อย่างที่บอกมันมีโดปามีนมันมีสิ่งเร้าอะที่สร้างความสุขที่เราต้องออกไปเอาจากเขานะข้างนอกจากโลกมายาเยอะมากๆมือถือใช่ไหมเกมโซเชียลมีเดียต่างๆโซเชียลมีเดียที่เราจะต้องทำตามคนอื่นเขาเทรนด์ตอนนี้กำลังมายังไงแล้วมันทำให้ความสุขตรงนั้นนะมันไม่ใช่ความสุขที่ถาวรมันคือความสุขจากโลกภายนอกมันไม่ใช่โลกภายในถ้าสมมติว่าเด็กที่เขามีความสุขจากโลกภายในอะเธอมันจะทำให้เขาอยู่ด้วยมันไม่ใช่แค่สุขภาพดีนะเขาจะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีและเขาจะรู้สึกเต็มอิ่มเขาจะรู้สึกว่าเขาอะเต็มไปด้วยความรักตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องออกไปโหยหาความรักจากคนอื่นแล้วพลาเซโบมันสามารถเปลี่ยนโลกได้นะฉันเชื่ออย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าเธอรักตัวเองอะเธอจะสามารถส่งต่อความรักนั้นอะให้คนอื่นได้ความเชื่อที่มันทำให้มีผลดีเราเรียกว่าพลาเซโบถูกไหมอย่างเงี้ยหมายความว่าความเชื่อที่มันทำให้เกิดผลแย่มันก็มีจริงถูกไหมใช่ค่ะชื่อว่าโนเซโบแล้วโนเซโบส่วนใหญ่เราทำประจำมากกว่าพลาเซโบแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวก็คือเราจะชอบคิดว่าถ้าฉันทำอันนี้เมื่อกี้ยาหลอกใช่ไหมกินยานี้แล้วจะดีขึ้นอย่างที่แนนบอกนะอาฉีดใส่น้ำเกลือแทนแล้วแบบมันจะดีขึ้นอันเนี้ยเป็นเอฟเฟกต์ตรงข้ามเป็นผลลัพธ์ตรงข้ามก็คือว่าเธอยาเนี้ยถ้าเธอกินไปเรื่อยๆอ่ะทำให้เธออายุสั้นนะเราก็จะเชื่อตามนั้นหรือว่าการที่เธอทำแบบเนี้ยเธอจะได้รับผลลงโทษแบบนี้นะมันก็จะเชื่อตามนั้นคือทั้งพลาเซโบและโนเซโบอ่ะถ้าในทางหลักวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่า neuroplasticity คือเหมือนการแบบว่าต่อสายเซอร์คัสอันใหม่ให้กับสมองของเราเหมือนจากก่อนหน้านี้ถ้าเธอคิดว่าสายเนี้ยมันวิ่งจากซ้ายไปขวาเธอเปลี่ยนให้จากขวาไปซ้ายอ่ะได้แล้ววงโคจรเนี้ยค่ะมันคือการเปลี่ยนเล่นกับสมองของเราดังนั้นน่ะสมองของเราอ่ะมีผลมากๆเลยกับอะไรบ้างเธอถ้าเป็นสายจิตวิญญาณของเราอ่ะมีผลหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการ visualization การทำแบบ affirmation ใช่ไหมการเสกทุกอย่างกดแรงดึงดูดก็ใช่เพราะเวลาที่เธอบอกว่าเธอทำไม่ได้หรอกอย่างที่เราพูดไปอ่ะสัญญาณของเธอเวลาเธอส่งออกไปมันอ่อนแต่คนที่เปลี่ยนคำถามใหม่แล้วตั้งคำถามใหม่ว่าฉันทำได้ am possible ไม่ใช่ impossible แล้วนะแบบว่า am possible เหมือน mission impossible อ่ะทุกอย่างอ่ะฉันทำได้หมดเลยทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยฉันทำได้หมดเลยคนพวกนี้เขาก็จะออกไปสู้ชีวิตไม่ใช่สู้แบบว่าโอ้โหตากตำนะแต่เขาจะออกไปแบบสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเขาก็จะดึงดูดโชคลาภหรือโอกาสอะมาหาเขามากขึ้นเธอเคยเล่นทฤษฎีนี้ไหมที่เขาเคยเล่นกันว่าเฮ้ยแนนเธอลองมองไปรอบๆในห้องนี้สิมีอะไรบ้างที่เป็นสีเหลืองเราก็จะโฟกัสแต่สีเหลืองมีอะไรบ้างในห้องนี้เดี๋ยวดูซิแล้วฉันบอกเธอหลับตาสิแนนแล้วห้องนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสีฟ้าเราก็จะไม่รู้เลยเราก็จะไม่เห็นเลยนี่คือเขากำลังจะบอกอยู่ว่าสมองของเราอะเวลาที่เราโฟกัสอะไรอะมันคือการจดจ่ออะไรอย่างนั้นมันจะเห็นแต่สิ่งนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าคนที่ได้โอกาสมากกว่าคนอื่นและโชคดีกว่าคนอื่นน่ะเป็นเพราะว่าเขาทำกรรมมาดีหรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่ายีนสมองเขามันฉลาดกว่าเราหรือเปล่าไม่ใช่นะ
คนที่ประสบความสำเร็จคุณไปดูนะคะในตอนเนี้ยมันถ้าลองไปวัดจริงๆบางคนไม่ได้ฉลาดเลยนะบางคนเรียนน้อยบางคนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่พร้อมเลยแต่ทำไมบางคนที่ส่งลูกไปเรียนโหอะไรเยอะแยะมากมายยังไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เท่ากับคนบางคนเคสพวกเนี้ยเราควรต้องศึกษาหรือเปล่าว่าแล้วทำไมในแสดงว่าการเลือกมองของเขาอะสีฟ้าแล้วสีเหลืองอะมันอยู่ในห้องเดียวกันแต่คุณแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเองคือพลาเซโบกำลังจะบอกประมาณนั้นเลยกับโนเซโบเหมือนกันเลยคือคุณเลือกสิ่งไหนนะถ้าคุณเลือกว่าความจริงเนี้ยของคุณน่ะมันคือความจริงที่มันเป็นไปได้สิ่งความจริงนั้นน่ะจะมาเพิ่มขึ้นมาโชว์เพิ่มขึ้นในชีวิตคุณแต่ถ้าคุณเลือกว่าความจริงอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้ความเป็นไปไม่ได้อ่ะมันก็จะมาโชว์ในความจริงของคุณมากกันดังนั้นน่ะแต่ละคนน่ะมีความจริงไม่เหมือนกันคนที่เขาบอกว่าพูดบวกๆอุ๊ยทำไมชีวิตเขาดีจังเลยอ่ะเธอเขาโม้ปะเนี่ยทำไมชีวิตมันมีแต่โชควะหรือเขาโม้แบบเขาไม่ได้โม้นี่คือความจริงของเขาจริงๆเพราะเขาเลือกแล้วว่าเขาจะมองและคิดในด้านบวกในพลาเซโบของเขาว่าเขาทำได้อีกคนนึงพูดแต่เรื่องลบ10 ปีผ่านมาก็ยังอะไรไม่ดีขึ้นเหมือนคนที่เอาแต่บ่นเอาแต่พูดถึงแต่สิ่งไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จะมีแต่เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาอยู่แล้วเขาพูดแบบนี้มันจะดูเหมือนเป็นเรื่องของอะไรนะพลังงานจิตวิญญาณหรือเปล่าแต่เขามีวิจัยนะคะคุณไม่ว่าจะเป็นการเอาคนที่จะผ่าตัดอ่ะคุณแนนเอาไปเลยค่ะไปวางหน้าห้องไปวางไว้วางไว้หน้าห้องไม่เข็นแล้วไปวางเข็นเขาไปวางหน้าห้องไปวางหน้าห้องปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบใส่ไซโคเลยค่ะไซโคเนี่ยเรากำลังจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะในห้องมันน่ากลัวมากเลยนะเดี๋ยวเธอต้องผ่านกระบวนการนี้นะจะมีการฉีดยาแล้วเขาวัดคลื่นหัวใจคลื่นสมองแล้ววัดสารหลั่งความเครียดเธอวัดปุ๊บเก็บวิจัยไว้แล้วเอาคนนี้เข้าห้องผ่าตัดก่อนหน้านี้ก็อยู่ข้างนอกนะอันนี้เข้าห้องผ่าตัดปรากฏว่าผลที่ออกมาเท่ากันเป๊ะเลยเหมือนกันเลยเหมือนว่าสมองของเราไม่รู้ที่เราเคยคุยกันตลอดเวลาว่าสมองของเราไม่รู้ว่าอะไรที่เป็นความจริงหรือเป็นความหลอกดังนั้นถ้าคุณกำลังหลอกตัวเองว่าคุณคือประสบความสำเร็จอ่ะบางคนบอกว่า fake it until you make it ไม่ได้เป็นเรื่องไร้สาระแล้วคือเราต้องคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะขนาดว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วว่าเขาวัดแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะสมองการเต้นของหัวใจแยกไม่ออกเลยคุณเหงื่อออกโหมีสารไหลหลั่งเครียดเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะกับอีกคนนึงที่แบบว่าเอาน้ำหลอกเหมือนแนนที่แนนบอกเลยน้ำหลอกค่ะไปให้ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งจะแพ้แล้วนะทีมนั้นน่ะโค้ชก็บอกว่าฉันน่ะไปเอายาตัวใหม่มามันยังไม่ได้ออกวางขายสู่ตลาดเลยแอบใส่สารอะไรบางอย่างเข้าไปแต่อย่าไปบอกใครนะมันช่วงพักครึ่งพอดีแกเอาลองแล้วกันกินน้ำเข้าไปกินปุ๊บทั้งทีมค่ะคุณคึกจัดโอ้โหแรงกายแรงใจมันมาเหมือนว่าฉันได้กินน้ำมนต์ทิพย์อะไรไปเหมือนโดนสารกระตุ้นอะไรสักอย่างเข้าไปเสร็จปุ๊บชนะเฉยโค้ชก็มาเฉลยที่หลังว่าเธอเมื่อกี้ฉันให้ทำน้ำเกลือเธอเองค่ะประมาณกึ่งเดียวกันเลยเหมือนกึ่งโดนมอร์ฟีนเมื่อกี้แต่อันนี้คือสารกระตุ้นเหมือนกันเลยแสดงว่าสมองเราแยกไม่ถูกจริงๆแล้วถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะมันก็พิสูจน์แล้วไงคะคุณว่าถ้าคุณคิดว่าคุณน่ะสมมตินะแต่งชุดในสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอาชีพนั้นแล้วอ่ะแล้วรู้สึกในสิ่งที่คุณได้อ่ะแล้วความรู้สึกเนี้ยคุณไปดูก็ได้เดี๋ยวนี้มันมีสื่อใช่ไหมล่ะเราไปดูดิว่าสมมติคุณอยากเป็นนักแสดงคนที่เขาได้รางวัลออสการ์เขาทำยังไงเขาแอคยังไงแอคตามเขาเลยค่ะตรงหน้ากระจกคุณอยากรวยใช่ไหมคุณไปดูสิว่าเป็นยังไงเขาแอคยังไงความรู้สึกที่บอกอ่ะมันไม่ใช่รู้สึกว่าฉันได้ในสิ่งนั้นแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมีความรู้สึกที่มันไม่เหมือนกันอีกคนที่ชนะแบบโอลิมปิกจะเป็นความรู้สึกแบบหนึ่งคนที่ได้เงินเป็นความรู้สึกแบบหนึ่งคนที่ถูกหวยก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งคนที่แบบว่าได้แต่งงานแล้วเป็นความรู้สึกแบบหนึ่งคุณไปดูสิไปดูวิดีโอของทุกๆคนและเรียนแบบเขาเลยแล้วแอคแบบนั้นเลยแล้วทำซ้ำๆเพราะการรีไวร์สมองของเราอ่ะการเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเป็นอาศัยการทำซ้ำๆไงคะคุณถ้าคุณชอบดูเกาหลีอ่ะซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอ่ะออป้าอยากแต่งงานใช่ไหมอยากมีคู่คุณใส่อารมณ์เลยแล้วทำอย่างเงี้ยทุกวันแล้วไปอยู่ในนี่ค่ะขออินเสิร์ตต่อ EP ช่วงเวลาทองคำกับการทำสมาธิของเราไปทำซ้ำๆในช่วงเวลานั้นแล้วคุณใส่อารมณ์อย่างที่คุณอยากจะเป็นบอกทริคแล้วนะไปทำเลยค่ะฟีลแบบนั้นเดี๋ยวคุณลองดูซิว่าพลาเซโบของคุณมันจะออกดอกออกผลยังไงบ้างใช่แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะคะใช่ค่ะการวงจรประสาทอะไรใหม่อะไรพวกเนี้ยมีอยู่1 คนที่นึกขึ้นมาได้แล้วก็
แกเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องนี้เลยก็คือดรโจดิสเพนซาค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าดรโจดิสเพนซาเองเนี่ยแกเป็นอีกหนึ่งคนที่เอาเล่าแบบกระชับสั้นๆเลยก็คือเคยประสบอุบัติเหตุใช่ จนถึงขั้นว่าเดินไม่ได้เลยนะ อืม เราเคยแบบว่าอ่านหนังสือของแกเดินไม่ได้เลย หมอทุกคนน่ะวินิจฉัยแกคือแกต้องผ่าตัด แล้วแกจะเดินไม่ได้อีกตลอดชีวิต ถูกต้อง นี้ มีโอกาสที่จะเดินไม่ได้เลยอีกตลอดชีวิต แต่สิ่งที่แกทำคืออะไรรู้ไหมแกไปอยู่บ้านเพื่อน แล้วนอนแล้วจินตนาการ visualization ถึงตัวเองซ้ำๆว่าหายแล้วเดินได้ เราเชื่อไหมว่าแกหายจริงๆ เชื่อเพราะฉันก็ทำมาแล้ววันเนี้ยเธอก็รู้สามีฉันรู้คือคนรอบๆตัวฉันจะรู้ว่าเรื่องเนี้ยตอนแรกฉันไม่เชื่อฉันก็บอกทุกคนแบบนี้แหละตอนที่ฉันมาใส่เนี่ยแรกฉันก็บอกว่าเฮ้ยร่างกายมันรักษาตัวเองได้จริงเห็นไหมฉันก็ยกตัวอย่างเลยนะนี่ค่ะคุณหมอดรโจมีคนนั้นคนนี้คนนั้นแต่พอมันเกิดกับตัวเองเธอโหมันชาเลนจ์ความเชื่อตัวเองมากวันที่ฉันไปหาหมอแล้วฉันน่ะซีกขวาของฉันน่ะมันปวดมากคือมันปวดตั้งแต่หัวเธอลงที่ขาไปหาหมอ2 ครั้งหมอบอกฉันว่าคนนึงบอกฉันว่าเป็น trap nerve คือเส้นประสาทของฉันน่ะมัน4 อันมันติดกันเลยเหมือนแบบว่าเป็นแบบสาเหตุรุนแรงด้วยนะอีกคนนึงบอกฉันว่าฉันน่าจะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรมขั้นรุนแรงแบบว่า6 เดือนจะหายแล้วมันจะเจ็บปวดแบบนี้แล้วฉันน่าจะต้องบินไปหาเพื่อนสามีฉันที่สวิตพอดีในวันรุ่งขึ้นเขาฉีดยาแก้ปวดฉันบินไปปุ๊บฉันคิดว่าแล้วฉันจะทำยังไงดีตอนนี้เธอรู้เปล่าว่ายาแก้ปวดที่เรากินน่ะพอกินปุ๊บอะมันทำให้เราไม่รู้สึกฉันบอกเธออันนึงเลยว่าคนที่ร่างกายเจ็บป่วยอยู่แล้วเป็นยาแก้ปวดอะที่มันเป็นปวดแบบรุนแรงนะถ้าเธอกินยาแก้ปวดอันนั้นอะคือเธอจะกลายเป็นเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรสมองเธอนะมันชาไปหมดเบลอๆมันจะเหมือนคนโดนยาคือมันจะเหมือนคนกินยาหนักๆมันเหมือนคนถูกตีหัวตลอดเวลาอาการจะเป็นแบบนี้แล้วฉันน่ะไม่ไหวแล้วไงฉันกินไปได้1 วันก็ไม่ไหวเพราะมันไม่ไหวคือกินก่อนนอนยังโอเคนะมันหลับไปเลยแต่ถ้ากินตอนระหว่างเพิ่งตื่นเช้ามามันไม่ไหวฉันใช้วิธีการนี้แหละเธอรักษาตัวเองโดยการทำสมาธิเราใช้พลาเซโบแล้วจินตนาการตามที่ดรโจบอกช่วง2 อาทิตย์แรกมันท้าทายความเชื่อฉันมากพอฉันมองไปรอบๆอะเธอไม่มีตัวอย่างเลยเรื่องเนี้ยเพราะเราไม่เคยถูกสอนมาตั้งแต่สมัยเรียนอย่างที่ฉันบอกอะพอมองไปรอบๆอะไม่มีใครท้าทายระบบหมอ2 คนยืนยันกับฉันในวันนั้นนะเธอยาฉันได้เป็นถุงโอ้โหแบบหนามากฉันทิ้งยานั้นน่ะแล้ว2 อาทิตย์แรกอะมันเป็นการที่ท้าทายมากว่าแล้วกูจะหายหรือกูต้องกินยาไหมวะพอฉันหายได้อะโอ้โหเธอมันเหมือนฉันมีความมั่นใจมากเรื่องพลาเซโบอะฉันเลยแบบเชื่อมากแบบเชื่อสนิทใจเลยใช่ไหมเชื่อสนิทใจมันจะไม่ใช่ว่าคนนั้นบอกว่าหายคนโน้นพูดคนนี้พูดอะวันที่มันเจ็บป่วยอะแล้ววันที่หมอ2 คนยืนยันว่ามันเป็นขั้นรุนแรงจริงอะแล้วเธอไม่กินยามันท้าทายระบบความเชื่อของเธอมากเลยนะแล้วทุกคนค่ะอันเนี้ยอยากจะให้ลองไปศึกษาดูของคุณหมอดรโจเพราะว่าเขาก็มีการเขียนหนังสือเอาไว้ใช่แล้วเรื่องเนี้ยทำไมมันถึงไม่แพร่หลายแนนฉันอยากรู้จริงว่ะจริงใครที่สนใจศาสตร์เกี่ยวกับ placebo นะคะสามารถหาหนังสือของดรโจอ่านได้ชื่อว่า You Are the Placebo มีเวอร์ชั่นที่เป็นแปลภาษาไทยด้วยนะแนนเองก็อ่านหนังสือแกนภาษาไทยลองไปหาอ่านแล้วคือในนั้นดีมากคือแกพูดถึงเรื่องของเนื้อหาของการที่ว่าแกทำยังไงที่ใช้ placebo ตัวเนี้ยรักษาตัวเองให้หายแต่เรื่อง placebo อ่ะมันก็จะต้องขึ้นนิดนึงว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วถ้าคุณยังเจ็บป่วยอยู่ในขั้นแบบกำลังรุนแรงจริงๆอ่ะคุณอาจจะยังต้องไปใช้วิทยาการของทางการแพทย์อยู่ในการรักษาไม่ใช่บอกว่าให้คุณแบบว่าตัดการรักษาเลยคือในหนังสือเขาไม่ได้พูดว่าความคิดจะรักษาได้ทุกโรคแต่ว่าเพียงแต่ว่าแกพูดถึงว่าพลาเซโบมันมีผลต่อการช่วยในการเยียวยาเราเท่านั้นเองทีเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ๊ยฉันเป็นโรคแบบหนักมากตอนนี้คือไม่หาแล้วหมอฉันจะพลาเซโบอย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องบางอันน่ะมันสามารถดูเป็นตัวอย่างได้ฉันก็ต้องพูดตรงๆว่าฉันก็สุดโต่งเหมือนกันเพราะว่าฉันบินไปที่สวิตแล้วฉันไม่รู้ว่าฉันจะรักษายังไงแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันจะสอนเรื่องนี้กับคนอื่นได้ยังไงถ้าฉันน่ะไม่ได้รักษาด้วยตัวเองเธอเข้าใจไหมตอนนั้นฉันเริ่มสอนเรื่องนี้แล้วอะแล้วฉันก็ได้แต่ยกตัวอย่างว่าเฮ้ยมันรักษาหายจริงๆแต่ถ้าฉันไม่ลองตัวเองอะมันจะมีความมั่นใจไปสอนคนอื่นได้ยังไงใช่ดังนั้นน่ะตอนนั้นฉันก็สุดโต่งแต่ฉันไม่ได้จะแนะนำให้ทุกคนน่ะสุดโต่งเหมือนเราสุดโต่งเหมือนกับเราตอนนั้นมันเหมือนทุกอย่างมันเหมือนเป็นจังหวะฉันยังมีอายุมีความแข็งแรงทางด้านอื่น
แต่บางคนอาจจะแบบว่าถ้าคุณกำลังมีความเจ็บป่วยด้านอื่นด้วยคุณอาจจะต้องค่อยๆรักษาเป็นขั้นเป็นตอนไป หรือแบบว่าอาจจะลองประกอบกันหรือว่าถ้าแบบสนใจอาจจะลองแบบว่าเอาหาหนังสือมาอ่านแล้วก็ลองดูว่าโอเคมันมีวิธีหรือว่ามันมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าหลักๆแล้วในหนังสือนะแกก็จะพูดถึงเรื่องของว่าความคิดซ้ำๆเนี่ยแหละมันจะช่วยสร้างวงจรประสาทใหม่ได้แล้วก็การที่สมองของเราเนี่ยไม่สามารถแยกระหว่างประสบการณ์จริงกับสิ่งที่เราจินตนาการแบบมีอารมณ์ร่วมได้ก็คือเหมือนอย่างที่หวานเล่าเมื่อสักครู่นี้เลยคือฉันจินตนาการเลยนะเธอว่าร่างกายของฉันค่อยๆยาวๆซีกขวาของฉันยังไงบ้างแล้วฉันจะพูดกับร่างกายของฉันเลยว่าแบบฉันรักร่างกายของฉันตอนแรกๆกับฉันไม่พูดคำนี้เลยฉันจะรำคาญฉันว่าทำไมมันอ่อนแอไงทำไมซิ่งนี้มันมาเป็นแบบนี้โมโหทำไมร่างนี้แล้วฉันถนัดขวา แล้วฉันถนัดขวาแล้วฉันแบบออกกำลังกายฉันออกไม่ได้ตอนนั้นมันจิตตกมากเลยนะอะไรฉันอายุเท่านี้เองจะมาเจ็บป่วยซีกขวาเหรอเนี่ยแต่วันที่มาทำสมาธิแล้วรู้เรื่องเนี้ยฉันจะบอกเลยว่าถ้าเราส่งความรักไปให้เซลล์ของเราทุกๆอันแล้วส่งความเชื่อไปให้เขาว่าฉันรักเธอนะฉันรักเธอนะฉันรู้ว่าร่างกายของเรากำลังรักษาอยู่แล้วจินตนาการคือฉันทำแล้วมันได้ผลไงแล้วฉันกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเพราะว่าฉันผ่านมาแล้วใครที่กำลังเจ็บป่วยอยู่มีเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆหรืออะไรเงี้ยลองทำดูก็ได้แล้วก็เนี่ยคืออีกข้อนึงที่อยู่ในหนังสือนะเพราะว่าแกบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยแหละจะช่วยให้คนออกจากโปรแกรมเดิมของตัวเองได้ใช่ค่ะเพราะว่าพาเซโบมันคือเกี่ยวกับจิตวิญญาณอีกแล้วเห็นไหมและจิตวิญญาณมันก็เกี่ยวกับสมองเพราะว่าจิตกับสมองเป็นเรื่องเดียวกันจิตกับสมองเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกันมันคือการ coherence คือการกลับมาจุดกึ่งกลางแล้วเรื่องเนี้ยมันไม่แมสคุณแนนเห็นไหมคะว่าทำไมการที่คนรักษาตัวเองได้ทำไมมันไม่ออกมาเป็นสื่อหลักทำไมมันไม่แพร่หลายฉันจะพูดกับพวกเราเพื่อนๆกันตลอดว่าทำไมไม่แพร่หลายทำไมมันมีหลายเคสมากๆเลยหรือมีเคสหนึ่งด้วยที่อันนี้ไม่เกี่ยวกับพลาสโบแต่ว่าฉันเห็นหลายเคสที่เหมือนเอาคลื่นเสียงไปรักษาก้อนเนื้อหนึ่งเป็นของคุณหมอญี่ปุ่นนะคะก้อนเนื้อนี้เล็กลงโดยการใช้คลื่นเสียงแล้วอะไรทำไมเรื่องพวกเนี้ยทำไมฉันต้องไปขวนขวายมาถึงจะหาเจอทำไมเรื่องพวกเนี้ยมันถึงไม่ได้รับการตีแผ่แล้วทำไมบางเรื่องถึงว่าเป็นเรื่องไร้สาระทำไมถึงต้องยืนกรานเสมอว่าข้อมูลทางการแพทย์เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง 100% แล้วเราจะต้องใช้ยาแล้วสารเคมีในการรักษาเท่านั้นทำไมในเรื่องสมุนไพรในเรื่องใช้จิตหรือการในเรื่องใช้คลื่นเสียงหรือในเรื่องการทำให้ nervous system หรือระบบประสาทของเราผ่อนคลายเพื่อให้ร่างกายของเรารักษาตัวเองได้ทำไมเรื่องพวกนี้ฉันจะต้องเป็นการไปขวนขวายมาเองทำไมฉันถึงไม่ได้โตมาแล้วรู้เรื่องนี้ใครเป็นคนตั้งมาตรฐานว่าสิ่งที่พิสูจน์และยืนยันได้ทางการแพทย์เท่านั้นคือสิ่งที่ถูกต้องและเป็นความจริงดังนั้น Truth Expose วันนี้มันก็เป็นความจริงที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ในตอนนี้นะคะที่ฉันก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ใครก็ตามที่กำลังจะเปิดโรงเรียนหรือว่าใครก็ตามที่กำลังจะเปิดแบบว่าศูนย์การแพทย์ทางเลือกหรืออะไรแบบนี้นะฉันหวังมากๆว่าคุณจะเอาเรื่องพลาสโบหรือว่าเรื่องการรักษาที่ใช้จิตใช้สมองแล้วใช้คลื่นเสียงใช้ธรรมชาติบำบัดอะไรแบบนี้โดยที่ไม่ใช้สารเคมีสำหรับEP วันนี้นะคะ Truth Expose ของเรานะคะก็คืออยากจะฝากไว้ให้ทุกคนนะคะที่เข้าใจแล้วก็รู้เรื่อง placebo วันนี้นะคะลองกลับไปคิดนิดนึงว่าความคิดความเชื่อของเราในวันนี้นะคะกำลังส่งผลแบบไหนให้เราอยู่กำลังเยียวยาคุณอยู่หรือว่ากำลังทำร้ายคุณอยู่และถ้าคุณชอบการพูดคุยแบบนี้นะคะสามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยว่าอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนอยากให้เรามาคุยกันถึงเรื่องอะไรวันนี้เรา2 คนต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ